รีวิวห้องใช่ไหมครับเราจองห้องแบบคอมฟี่ไปใช่ไหมคอมฟี่คิงเบดเข้ามาแล้วเจออะไรก่อนครับแนะนำหน่อยอ๋อมีขนมให้กินใช่ไหมอ่างล้างมือฝั่งนี้ล่ะแล้วอันนี้ล่ะครับมีอ่าง2 อ่างนะครับอันนี้ตู้เสื้อผ้านี่ข้อดีก็คือที่เนี่ยเขามีอะไรให้ด้วยดูเตารีดโอ้โหไปดูกันต่อว้าวมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนี่มีแยกส่วนเข้าห้องน้ำด้านนี้ให้ไปเราไปดูห้องนอนกันไปเราไปดูห้องนอนกันต่อไปเป็นใครอะห้องนอนใช่ไหมไหนกระโดดให้ดูซินุ่มแค่ไหนตึ๋มเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันว่าที่นี่เขามีส่วนกลางอะไรตรงนี้จะมีห้องโต๊ะพูลกับโต๊ะปิงปองเล่นอะไรกันที่โกงหรือเปล่าอุ้ยนี่เป็นแบบว่ากิมมิคให้ถ่ายรูปตัวอย่าง ให้กดไฟตรงนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้สวยถ่ายแล้วเป็นยังไงดูดิสวยไหมว้าวจะเดินไปดูคิดขับเหรอครับใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินไปดูคิดขับแล้วก็ไปดูสกูตเตอร์ใครอยากขี่สกูตเตอร์ยกมาโอ้โหตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของเด็กอุ้ยน่ารักมากโอ้โหตรงนี้มีหลายอย่างเลยนะกิจกรรมเพียบเอาคันไหนเนี่ย8 ขวบอันนี้8 ขวบซ้อนก่อนได้ไหมไปไหนกันนะชนะขี่เหรอไหนเลี้ยวมาหามาหน่อยเลี้ยวมาเลี้ยวมาเบาๆเลี้ยวเบาๆวนเป็นวงกลมเลยสนุกป้าทำไรอ่ะชนะไม่มาป้าหน่อยเป็นไงขี่ล่างเลยไล่ชนะเชียร์ดิบายครับเนี่ย Let's go หนาวไหม
ครับเนี่ยเอาไปเล่นทะเลต่อออกจากสระว่ายน้ำมาก็จะไปทะเลต่ออุ้ยด้านหน้านี้มีทะเลมีสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้เป็นห้องอาหารเราจองไว้ตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเฮ้ยชนะมืออะไรโผล่มาจากพื้นดินไหนลงไปอยู่ตรงกลางสิเอาไปอยู่ตรงกลางมือนี่ไว้ว้าจะมีคนมาจับชนะแล้วกลัวนี่ไหนทำกลัวจังเลยกลัวจังเลยว้าวทะเลจ๋าชนะมาแล้วนะจ๊ะว้าวไปอีกตรงทะเลไปดูทะเลกันทรายเปียกเฮ้ยเย้น้ำมานอนไปเลยนี่ปูเสฉวนกำลังจะย้ายน้องกำลังจะย้ายบ้านอยู่ในเปลือกนี้เห็นยังโอ้ชนะปกป้องเขาเหรอปกป้องเขาให้น้องย้ายเปลือกสำเร็จนะย้ายเป็นเปลือกที่ใหญ่ขึ้นนะน่าจะเอาน้ำไว้รอบด้วยเอาน้ำให้เขาหน่อยเร็วใช่น่าจะเอาน้ำไว้เอาน้ำให้เขาหน่อยใส่น้ำไปน้าได้ตัวอะไรมาเหรอตรงนี้คือน้ำน้องคือตัวอะไรแล้วให้มันอยู่น้องคือตัวอะไรปูเสฉวนแล้วให้มันอยู่ที่นี่อย่างอบอุ่นน้าตั้งบ้านให้มันอย่างอบอุ่นโอ้โหอบอุ่นเลยเหรอตรงนี้ไม่อยากอบอุ่นมันต้องอบอุ่นแน่ๆเลย2 ตัวเนี่ยเราจะไม่ให้2 ตัวออกได้หรอเพราะว่านี่คือบ้านของมันสร้างบ้านให้ปูเสฉวนดีจังเลยอ่ะเอาไปปล่อยน้องปูลงทะเลกันไปยังน้องไปยังน้องยังไม่ไปหรอเครื่องบินชัวร์เขียนชื่อด้วยใช่ไหมของใครอ่ะสวัสดีค่ะตื่นเช้าแล้วเหรอมากินข้าวใช่ไหมไปดูอาหารกันไหมคะโอ้มีอะไรบ้างคะอะไรอ่ะเต้าหู้น้ำเต้าหู้กับปลาต้องโกอันนี้อะไรอะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ขายอันนี้ทำอะไรก๋วยเตี๋ยวเข้าไปข้างในเต๋าชนะสเตชันนี้เป็นขนมปังดูน้ำดิชนะสเตชันนี้เด็กว้าวเลยมีช็อกโกแลตฟองดูด้วยสุดยอดนี่เขาทำไปนี่เขามีผลไม้ให้จิ้มด้วยนะอยากกินได้กินข้าวก่อนน่ากินมากอ่ะดูเบเกอรี่ลายเบเกอรี่สุดเวิร์กส่วนสเตชันนี้โอ้โหชีสน่ากินมากมีนมด้วยนะฝั่งนี้เป็นสเตชันไข่โอ้โหว้าวซ่ามีขนมครกอีกต่างหากดูสเตชันนี้เป็นสลัดโอ้โหดูสุดยอดมากอันนี้เป็นอาหารไทยขนมจีนขนมจีบไส้กรอกอันนี้เบรคฟาสต์นะหมดนะฝั่งนี้มีเป็นแบบข้าวเป็นกับข้าวด้วยไม่หมดมีมุมเด็กอีกมีคอนเฟลกตรงนี้มุมเด็กน่ารักมากมีโดนัทด้วยชนะต้องกรีดแน่นี่เป็นสเตชันแบบว่าน้ำผลไม้ไอศครีมว้าว
นักจะกินคอนเฟกต์กับนมเหรอ เลือกดิจะเอาคอนเฟกต์รสอะไร มีโกโก้คันมีสีสีเรนโบว์เหรอ ตักเลยเซลฟ์เซอร์วิสนะ ตักเลย ค่อยๆนะลูก โอเคพอหรือยัง เอารสอะไรอีก สเตชันของเด็กให้เด็กแบบว่าบริการตนเองพอแล้วลูกพอแล้วอย่าตักเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดต่อไปใส่นมโนใส่ตรงนี้ลูกกดเหมือนกดน้ำกดเป็นป่ะได้ไหมโอเคดูหน่อยเสร็จแล้วเป็นยังไงนะโอ้โหไปกินกันเลยอันนั้นจะทำอะไรครับเนี่ยจิ้มช็อกโกแลตอุ้ยเดี๋ยวช้าวางอันเดียวพอไหมเอาอันเดียวเอาองุ่นให้ด้วยดิจุ่มแล้วอย่าเพิ่งเอาออกมาดิชนะอย่าเพิ่งเอาออกมาจุ่มแล้วถือไว้ก่อนโอ้โหพอยังโอเคนี่มีสเตชันไอติมเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวพวกโรยพอโอ้โหพอแล้วใช้มือไม่ได้ครับให้พี่ช่วยไหมอันนี้เป็นสระหน้าหาดมีเตียงยกเยกด้วยสระหน้าหาดเป็นบ่อให้แช่ตัวแล้วก็ชมวิวมองไปเป็นทะเลอากาศแจ่มใสชนะไปนู่นแล้วบรรยากาศดีมากมีหมักลุกให้เล่นด้วยนะกระดานใหญ่มากฝึกเล่นกับคุณปู่เหรอใช่ดึงเฮ้ยเครื่องเล่นเด็กหรือเครื่องเล่นผู้ใหญ่ครับเนี่ยนี่แสดงตัวอย่างมันเอียงมันเป็นด่านเอียงไปตะลุยด่านกันแล้วสองพ่อลูกบ๊ายบายทริปนี้สนุกมากๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องชนะพาเที่ยวด้วยนะครับทริปหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบาย